อย่าลืมแปรงฟันด้วยนะคะอีฟันผุน่ากลัวแต่ว่าพี่อ่ะมีนิทานจะเล่าให้ฟังแล้วเป็นสีดำแบบนี้อีฟันผุน่ากลัวแล้วเป็น